ตาชีพแคคตาชีพสวัสดีครับชาวคาทาชิปชีฟนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็จะมาพบกันอีกนะครับสำหรับคลิปตอนที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องแคคตัสนะครับของเรานะครับว่าในวงการเนี่ยมีไม้ตัวไหนใหม่บ้างนะครับแล้วก็มีอะไรที่เราอยากนำเสนอให้ทางผู้รับชมของเรารับชมบ้างนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็จะมาเสนอในเรื่องของไม้สีพิเศษสีหนึ่งนะครับที่เราเรียกว่าเป็นกลุ่มสีนีออนนะครับเป็นชื่อกลุ่มประเภทที่เราจำกัดความโดยเราเองนะครับจากไม้ที่เราตามสะสมแล้วก็เลี้ยงมาอยู่เกือบ2 ปีนะครับก็เดี๋ยววันนี้จะมาดูกันว่าไม้นีออนคืออะไรนะครับแล้วก็มันต่างจากไม้พิเศษแบบอื่นยังไงนะครับแล้วก็ไม้ตัวเนี้ยมีจุดสำคัญไหนในการดูแล้วก็ต่อยอดได้ไงทำเมล็ดได้แบบไหนหน่อของมันนิ่งไหมนะครับแล้วก็แตกต่างจากไม้แต่ละตัวยังไงเดี๋ยวเราจะเทียบให้ดูเป็นต้นๆเลยนะครับก็เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับมาเริ่มที่หัวข้อแรกก่อนนะครับที่จะนำเสนอนะครับไม้นีออนคืออะไรนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับจะพูดถึงคำจำกัดความของไม้นีออนก่อนนะครับไม้นีออนเนี่ยก็คือไม้ประเภทหนึ่งนะครับที่เป็นสีที่พิเศษกว่าต้นอื่นนะครับจะเรียกว่าอยู่ในกลุ่มพวกสีพิเศษก็ได้แต่เราเรียกเป็นศัพท์ย่อยอีกทีนึงของกลุ่มสีพิเศษก็คือสีนีออนนะครับสีนีออนเนี่ยเกิดมาได้ยังไงนะครับเดิมทีเนี่ยย้อนกลับไปเมื่อสัก 2-3 ปีก่อนเนี่ยก็จะมีคนขายท่านหนึ่งนะครับที่มาโพสต์อยู่ในห้องรักแคคตัสนะครับแล้วก็อีกหลายๆห้องนะครับเป็นสีที่พิเศษที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะครับคือจะว่าไปเหมือนไม้เซนซิทีฟสกินก็ไม่ใช่ไม้ด่างก็ไม่เชิงเป็นลักษณะที่อยู่กึ่งกลางระหว่างสองแบบนี้นะครับซึ่งผมเองเนี่ยก็ได้ตามสะสมแล้วก็ซื้อมาลองเลี้ยงดูนะครับหลายต้นเหมือนกันนะครับเพื่อศึกษานะครับแล้วก็ทดลองเพาะเมล็ดชำหน่อดูนะครับก็พบว่าไม้ที่ได้เนี่ยมีลักษณะที่ค่อนข้างสีสวยตามแม่นะครับลูกไม้ก็ได้เหมือนแม่นะครับเป็นสีแบบประหลาดที่แบบกึ่งกลางระหว่างทั้งด่างกับเซนซิทีฟสกินนะครับซึ่งไม้ตัวเนี้ยเบื้องต้นเลยเนี่ยคนที่เพาะพันธุ์เนี่ยคือคุณโก้กิตินันนะครับที่ทำไม้ตัวนี้ออกมานะครับก็เดี๋ยวจะมาดูกันว่าตัวอย่างไม้ที่เรายกมาในวันนี้มันนีออนคือนีออนยังไงทำไมถึงเรียกนีออนมาดูอันแรกนะครับลองดูสีดีๆนะครับผมลองหยิบมานะครับอันนี้เห็นไหมครับสีเขาจะลักษณะเนี่ยผิวเขาจะใสมากนะครับแล้วก็ลายด่างเนี่ยเขาจะไม่ได้คมเข้มนะครับเหมือนกับพวกไม้ด่างปกตินะครับแล้วก็ความคนของสีเนี่ยจะคนกว่าไม่เหมือนพวกเซนซิทีฟสกินที่จะไปมาๆนะครับอันนี้เขาจะมีสีที่ค่อนข้างถาวรนะครับในตลอดทุกช่วงฤดูนะครับแต่ทีนี้มันก็มีเกรดของมันอีกในแต่ละระดับซึ่งเดี๋ยวจะอธิบายต่อไปในเรื่องของเจนแต่ละรุ่นที่เราทำมานะครับก็อันนี้เบื้องต้นเนี่ยชุดแรกเนี่ยจะเป็นของคุณโก้กิจนันทั้งหมดเลยนะครับที่เขาเพาะมาแล้วเราก็เลือกต้นที่สีแปลกประหลาดเนี่ยมาเก็บไว้ดูอย่างต้นนี้นะครับต้นแรกจะเห็นได้ว่าเป็นไม้ที่มีสีขาวซึ่งปกติเนี่ยสีขาวในยิมโนเนี่ยเป็นอะไรที่ทำได้ยากมากนะครับแต่ต้นนี้ก็สามารถมีได้แล้วก็ไม่ได้แบบไม่แดดง่ายด้วยนะครับก็คือทนแดดพอสมควรนะครับอันเนี้ยเราเลี้ยงรวมกับ1-2-1ปกติที่ดำๆเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามันก็ไม่ได้มีผลกระทบนะครับอันนี้เทียบกับลักมิเตอร์ที่วัดเนี่ยก็แดดปกตินะครับอันนี้ช่วงนี้แดดลมนะก็จะไม่ได้สูงมากลักมิเตอร์ก็เห็นว่าเราเลี้ยงปกติเลยไม่ต้องกลัวว่ามันจะไหม้นะครับที่กลัวที่สุดก็คือกลัวเรื่องเชื้อรามากกว่านะครับเพราะว่าผิวเขาบอบบางนะครับแล้วดูที่ผิวนะครับเขาจะใสนะครับแล้วก็เหมือนมีแสงสว่างเนี่ยมาจากข้างในนะครับในบางต้นเนี่ยที่เหมือนจะมีเชื้อด่างมากๆเนี่ยก็จะมีแพทเทิร์นที่เป็นสีชมพูเนี่ยชัดขึ้นมานะครับอันนี้ก็คือความต่างที่มันโดดเด่นนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยในงาน Colorful นะครับยิมโนคาเดเซียมเนี่ยที่จัดที่เซ็นทรัลนะครับก็พบว่าไม้ตระกูลเนี่ยได้มีการจัดประเภทอยู่ในกลุ่ม Special Color นะครับแล้วก็ประกวดด้วยซึ่งไม้กลุ่มนีออนเนี่ยก็ได้รางวัลชนะเลิศนะครับมีหลายต้นเลยสวยนะครับโดดเด่นมากนะครับซึ่งต้นที่ชนะเนี่ยเป็นลักษณะพื้นขาวแล้วก็มีลายแดงนะครับสวยงามมากนะครับอันนี้ก็เลยคิดว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่จะพัฒนาไม้ใหม่ในวงการยิมโนได้เป็นอย่างดีนะครับสำหรับไม้ชุดนี้ต่อไปนะครับความต่างของไม้นีออนกับเซนซิทีฟสกินนะครับเซนซิทีฟสกินเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเราก็จะเรียกกันว่า CV นะครับCB ตัว C แล้วก็ตัว V นะครับย่อมาจากคันติวาเนี่ยจริงๆแล้วความหมายกว้างมากคือพันธุ์ปลูกซึ่งปัจจุบันเนี่ยเขาไม่ค่อยใช้กันแล้ว
พันธุ์ปลูกเนี่ยมีหลายอย่างมากแล้วแต่เราจะตั้งเช่นแดงเขียวเหลืองเยลโล่แบล็คเลดอะไรแล้วแต่อย่างที่หรือว่าที่เราเรียกว่า1 2 4 1ซีบ้าแต่ปัจจุบันเขาไม่ใช้คำว่า CV กันแล้วเราก็เรียกคำศัพท์ไปเลยเป็นชื่อมันนะครับ CV เนี่ยหลักถ้าจะไม่ผิดน่าจะมาจากกลุ่มที่เขาเลี้ยงพวกมาริโอนะครับมันจะมีมาริโอตัวหนึ่งที่เขาเรียกว่า CV โคโยก็คือเป็นไม้ที่ยอดแดงเมื่อหน้าหนาวนะครับดังนั้นญี่ปุ่นเนี่ยช่วงหน้าหนาวมาริโอโคโยจะแดงสวยมากแต่เวลาหมดแดดน้อยๆเนี่ยความเข้มแสงน้อยๆเนี่ยก็จะกลายเป็นสีเขียวไอ้นี่ก็เช่นกันยิมโนก็เหมือนกันบางต้นเนี่ยช่วงหน้าหนาวเขาจะสีเข้มเป็นยอดแดงแต่บางทีเนี่ยเขาก็จะกลับเป็นเขียวนะครับอันนี้คือทำให้หลายคนเข็ดกับไม้สไตล์นี้เพราะมันไม่สวยตลอดนะครับเป็นเพนพอยต์ของคนเลี้ยงนะครับอันนี้ก็เหมือนกันเวลาเขามาเจอแบบนี้เราก็ดีใจว่ามันด่างแต่จริงไม่ใช่นะครับก็คือบางทีเนี่ยเวลาโตไปเนี่ยเขาก็จะกลับเป็นเขียวเหมือนเดิมสังเกตได้ว่าจะแดงแค่ยอดนะครับแล้วสีเขาจะไม่ค่อยคมเหมือนกับยิมโนด่างอันนี้คือยิมโนด่างมันจะคมชัดเจนนะครับซึ่งตรงเนี้ยมันทำให้ไม้นีออนเนี่ยก็มีจุดด้อยเวลามองมันจะไปคล้ายกับไม้กลุ่มเซนตี้สกินเพราะว่าความสีเนี่ยมันจะมัวแล้วก็ปนกันนะครับอันนี้คือความต่างแต่ไม้นีออนเนี่ยในต้นที่พีคเนี่ยมันจะไม่ค่อยกลับนะครับที่ผมเลือกมาเนี่ยจากคุณกิตตินันเนี่ยเลือกต้นที่มันสวยเด่นๆมาเนี่ยแทบจะ 100% เลยเป็นสีแบบนี้ทั้งปีนะครับไม่ค่อยกลับนะครับจะมีน้อยมากที่จะเป็นเขียวนะครับแต่ก็ไม่ใช่เขียวแบบเซนตี้สกินอย่างเช่นต้นนี้นะครับก็ไม่เขียวแบบเซนตี้สกินเห็นว่าเขาจะมีด่างในเนื้อสว่างๆล่องมาอยู่นะครับเห็นไหมครับหรืออย่างต้นนี้นะครับก็ยังมีอมในเนื้ออยู่นะครับซึ่งอันนี้ก็คือเปอร์เซ็นต์น้อยมากนะครับแต่ทีนี้เนื่องจากว่าไม้ชุดนี้เป็นไม้ที่ผมซื้อมาทั้งหมดนะครับผมก็ต้องเลือกตัวที่มันพิเศษจริงๆนะครับมาเก็บก็เลยเป็นพวกนี้นะครับที่พิเศษนะครับต่อไปเดี๋ยวมาดูกันต่อไปนะครับระหว่างไม้นีออนกับไม้สีพิเศษต่างๆความต่างคืออะไรนะครับต่อไปมาดูกันครับต่อไปนะครับก็มาเปรียบเทียบนีออนกับพวกไม้กลุ่มสีพิเศษนะครับเช่นที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยก็คืออย่างศิลามณีพิเศษยังไงก็คือปกติมันจะเขียวแต่ตัวนี้มันออกเป็นสีแดงอมแดงอิฐนะครับตามชื่อมันนะครับศิลามณีนะครับก็เป็นโคนที่โด่งดังโคนหนึ่งนะครับซึ่งถือว่าเป็นก็เรียกเป็นไม้เขียวพิเศษหรือไม้เขียวเอกลักษณ์ก็ได้นะครับตัวนี้จัดได้หมดนะครับแต่แล้วก็ตัวนี้เป็นไม้เมล็ดที่คล้ายๆศิลามณีนะครับก็สีออกอมน้ำตาลแดงนะครับแปลกตานะครับอันนี้เห็นไหมครับสีแปลกนะตัวนี้ก็ถามว่ามันต่างกันยังไงครับจะเห็นได้ว่ากลุ่มไม้สีพิเศษแบบนี้สีเขาก็ค่อนข้างจะเป็นสีเสมอนะก็คือออกโทนเข้มแล้วก็เคลือบเงาไว้ไปเลยนะครับสีเขาจะค่อนข้างหนาแน่นชัดเจนแต่ไม้กลุ่มนีออนเนี่ยผิวเขาจะออกบางๆนะครับแล้วเขาจะมีสว่างอย่างในเนื้อนะครับในบางต้นเนี่ยถ้าเหมือนจะมีเชื้อลงวัตถุบางอย่างหรือว่าเชื้อด่างนะครับก็จะแสดงออกมาเป็นสีชมพูเป็นแพทเทิร์นนะครับอันนี้ก็เลยเป็นความต่างระหว่างไม้นีออนกับไม้สีพิเศษอื่นๆนะครับเช่นพวกศิลามณีนะครับอันนี้แล้วก็ต่อมานะครับมาดูระหว่างไม้หัวสีนะครับที่เป็นอีกอันนึงที่คิดว่าคนน่าจะสับสนนะครับไม้หัวสีกับไม้นีออนต่างกันยังไงไม้หัวสีคือไม้ที่ไม่มีคลอโรฟิลล์นะครับปกติเนี่ยไม้ด่างเกิดจากไม้ที่มีคลอโรฟิลล์น้อยแล้วก็เกิดเป็นแพทเทิร์นตรงไหนที่ไม่มีคลอโรฟิลล์จะมีลงวัตถุอื่นมาแทนที่นะครับจะเป็นสีแบบแพทเทิร์นชัดเจนตัดกันเป็นเลเยอร์นะครับแต่นีออนเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนสมูทตี้ปั่นรวมกันนะครับแต่ว่าไอ้นี่หัวสีก็คือไม่มีคลอโรฟิลล์เลยนะครับอันเนี้ยหรือมีจนแบบอย่างต้นเนี้ยมีจนน้อยมากจนทั้งแบบแทบจะไม่รอดอยู่แล้วนะครับเบื้องต้นเขาก็เป็นไม้ที่มีคลอโรฟิลล์บ้างแต่โตขึ้นเป็นหัวสีหมดอย่างเงี้ยจะสังเกตว่าผิวก็จะย่นต้นไม่แข็งแรงหนามก็จะแบบเล็กๆไม่ค่อยเป็นระเบียบนะครับก็คือแสดงถึงว่าพอไม่มีคลอโรฟิลล์เนี่ยเหมือนไม่มีห้องปรุงอาหารดังนั้นเนี่ยไม้จะอ่อนแอเลยนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับอย่างต้นนี้ก็อีกตัวหนึ่งที่เป็นลูกซีเปียนะครับแต่ว่าเป็นหัวสีเยอะไปหน่อยนะครับด่างที่มีคลอโรฟิลล์เนี่ยแทบจะหมดไปแล้วดังนั้นเนี่ยการเติบโตเขาเนี่ยจะไม่แข็งแรงนะครับสังเกตว่าเนี่ยหนามเขาจะไม่แข็งแรงยอดบิดเบี้ยวนะครับตรงไม่สวยแล้วอันนี้ก็คือเป็นจุดอ่อนของไม้หัวสีเทียบกับไม้นีออนก็คือคลอโรฟิลล์เนี่ยเขาจะเหมือนกระจายไปทั่วนะครับมิกกันหมดเลยดังนั้นเนี่ยเขาก็สามารถเจริญเติบโตได้แบบสมมาตรสวยงามนะครับอันนี้หมายถึงว่านีออนรุ่นที่สวยๆนะก็อันนี้เป็นความต่างนะก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับไม้นีออนนะครับในแต่ละรุ่นที่เราซื้อมานะครับแล้วก็สุดท้ายเป็นรุ่นที่เราทำเองแล้วก็ชำหน่อเองด้วยว่ามีความต่างกันยังไงนะครับซึ่งจะได้เห็นถึงความชัดเจนนะครับของไม้ตัวนี้ขึ้นอีกนะครับโอเคครับต่อไปนะครับเป็นตอนที่เราจะมาพูดถึงเรื่องของต้นแม่พันธุ์ของพวกไม้สกุลนีออนนะครับว่ามันมายังไงนะครับแล้วก็ที่เราสะสมไว้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับก็ขอย้อนความไปถึงปี 2020 ก่อนนะครับช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ไม้นีออนเนี่ยหน้าตาแนวเนี่ยโผล่มาในตลาดนะครับของคุณกิตตินันนะครับแล้วก็ผมเองเนี่ยก็เห็นว่าเป็นไม้ที่ลักษณะแปลกตาน่าสนใจนะครับก็เลยตั้งเป้าว่าจะศึกษานะครับว่าตระกูลเนี่ยมันมีไม้ต้นพ่อแม่พันธุ์มายังไงนะครับ
ซึ่งในบรรดาไม้รุ่นนั้นเนี่ยก็จะมีไม้ที่มีขนาดใหญ่นะครับถูกปล่อยมาที่จากโดยคนกิจนันด้วยนะครับสังเกตได้ว่าเป็นไม้สไตล์ที่จะมีลักษณะแบบประมาณนี้นะครับก็คือการด่างเนี่ยเหมือนไม้ด่างแต่ว่าแพทเทิร์นการด่างเนี่ยเขาจะแบบกระจายแบบแรนดอมนะครับเป็นเปรอะๆนะครับสังเกตว่าจะเป็นอย่างนี้นะครับซึ่งแน่นอนว่ายังไม่สวยทุกภูนะครับแต่ว่าบางภูเนี่ยถือว่าน่าสนใจนะครับเช่นต้นนี้เป็นต้นนะครับหรืออย่างต้นนี้นะครับที่มีลักษณะด่างขาวกว่าต้นอื่นนะครับเห็นไหมครับก็เลยลองศึกษามาเก็บมานะครับแล้วก็เอาไว้พัฒนานะครับอย่างอันนี้ก็เป็นต้นอันนี้ก็ออกไปแนวที่แบบเป็นคล้ายด่างเนื้อแต่ยังเหมือนยังไม่ใช่นีออนทีเดียวแต่ก็ผิวใสนะครับอันนี้เกือบเข้าขั้นนีออนรุ่นหลังๆแล้วถือว่ายังสวยอยู่แต่ลักษณะเนี่ยยังคัสติฟายอยู่ในกลุ่มที่แบบยังสียังไม่โดดเด่นมากเท่ากับนีออนยุคข้างหลังนะครับแต่ว่าเป็นต้นพันธุ์ชั้นดีนะครับที่มาทำต่อได้นะครับก็เดี๋ยวพาดูแต่ละต้นที่น่าสนใจเนี่ยส่วนมากจะเป็นเนื้อขาวๆแบบนี้นะครับเหมือนนีออนยุคหลังนะครับแต่ยังไม่ครบนะครับอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็อย่างนี้มีบางอย่างผมเนี่ยในการเก็บไม้เนี่ยแค่มีบางจุดที่น่าสนใจเนี่ยก็ถือว่ามาทำต่อได้แล้วนะครับไม่จำเป็นว่าต้องสวยทุกต้นนะครับหรือว่าไม่ต้องครบทั้งต้นอันนี้คือรุ่นแรกๆนะครับต่อมาดูรุ่นหลังๆที่สวยขึ้นมาที่คุณโก้พัฒนามาแล้วผมก็เอฟมานะครับอย่างต้นนี้เป็นต้นนี้เนี่ยจะค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าเรียกว่านีออนได้ชัดเจนนะครับเพราะว่าผิวใสแล้วก็การด่างเนี่ยเขาจะสมูทนะครับกระจายจากข้างในมาครบทุกภูนะครับเป็นอย่างนี้นะครับหรืออย่างต้นนี้นะครับเนี่ยที่เป็นผิวแบบออกแนวกะเหมือนน้ำนมนะครับแล้วก็การด่างเนี่ยเขาจะเหมือนกระจายโผล่มาจากข้างในนะครับเป็นสว่างเหมือนหลอดไฟแล้วมีแสงแล้วก็เรียกว่านีออนนะครับอันนี้ก็สวยงามอีกต้นหนึ่งต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับเห็นไหมผิวก็จะใสแล้วเหมือนมีสีข้างในนะครับอันนี้คือว่าสวยมากแต่ต้นที่ผมชอบเป็นพิเศษนะครับก็จะเป็นกลุ่มพวกสีที่เรียกว่ากลุ่มนีออนที่เป็นลักษณะไบคัลเลอร์แล้วกันก็คือเหมือนมีความคมชัดของสีมากขึ้นอย่างที่บอกตอนแรกว่านีออนเนี่ยบางทีมันเหมือนกับสมูทตี้มันจะปั่นรวมกันแล้วสีจะไม่ค่อยคมแต่มันก็จะมีข้อยกเว้นเหมือนกันบางต้นที่มันมีลักษณะสีที่แบบคมชัดขึ้นมานะครับอาจจะไม่ชัดเท่ายิมโนด่างที่แบบตัดกันเป็นแบบชัดเจนอย่างนี้แต่ว่ามันก็มีลายด่างเลื่อยๆขึ้นมานะครับอย่างนี้พวกกลุ่มที่นีออนที่แบบลักษณะไบคัลเลอร์นะครับอย่างเงี้ยเป็นพื้นขาวแล้วก็มีชมพูโผล่มาตัวนี้มันมีแผลจากการเด็ดหน่อนะครับอันนี้ไม่ได้จับไม้แดดนะเพราะว่าอันนี้แค่เป็นแผลจากการเด็ดหน่อนะครับแล้วก็อันนี้คือหน่อของตัวนี้นะครับเห็นไหมครับว่าเขาสามารถคงลักษณะสีได้ค่อนข้างชัดเจนเหมือนแม่เป็นเนื้อขาวนะครับที่หาได้ยากไม้เนื้อขาวเนี่ยคนเล่นยิมโนด่างเนี่ยถือว่าทำได้ยากมากนะครับแล้วก็มีสีชมพูเลื่อยๆขึ้นมานะครับอันนี้หน่อที่1นะครับแล้วก็อันนี้หน่อที่2นะครับเห็นไหมครับว่า2หน่อเนี่ยเขาจะค่อนข้างนิ่งนะครับดูท็อปวิวเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าสีชมพูจะสวยมากนะครับบนพื้นขาวนะครับแล้วก็อันนี้อีกต้นหนึ่งเป็นไม้เมล็ดสีคล้ายๆกันพื้นขาวแล้วก็มีชมพูเลื่อยๆขึ้นมานะครับตรงขอบๆนะครับนี่ก็ด้วยนะครับเป็นไม้เนื้อขาวนะครับตัวนี้แล้วก็มีสีชมพูเลื่อยขึ้นมาคาดว่าน่าจะมาจากแม่พันธุ์ที่เป็นแนวๆนี้นะครับเห็นไหมครับแม่พันธุ์ที่ลักษณะผิวขาวนะครับแล้วก็เนี่ยน่าจะเป็นรุ่นลูกของพวกนี้นะครับที่ให้หน่อให้สีแปลกอันนี้เป็นเมล็ดนะครับให้สีแปลกขึ้นมานะครับคิดว่าลักษณะเนี้ยส่งต่อยีนได้นะครับเพราะว่าไม้พวกเนี้ยเวลาผมมาทำต่อเนี่ยผมก็เอาเข้ากับไม้ยิมโนด่างอื่นนะครับแล้วก็ได้ลูกสีแปลกขึ้นมาอีกนะครับเดี๋ยวจะให้ดูเมื่อกี้ดูหน่อไปแล้วนะถึงความนิ่งของหน่ออันนี้คือลูกที่เกิดจากไม้ตระกูลแนวนี้นะครับนี่เข้ากับยิมโนด่างนะครับใจผมเนี่ยเห็นมันเป็น2สีแล้วอยากให้มันคมชัดขึ้นนะครับจุดอ่อนมันคือไม่คมชัดก็เลยอยากให้มันคมขึ้นก็เอาเข้ากับยิมโนด่างที่แพทเทิร์นดีๆครับอันนี้ก็คือลูกไม้ที่ออกมานะครับจะเห็นได้ว่าเป็นสีขาวผิดกับยิมโนปกติทั่วไปนะครับแล้วก็จะมีแพทเทิร์นนี่คือมีสีแดงเรื่อยๆเหมือนแม่นะครับแล้วก็มีลายบ้างดำขึ้นมาอีกนะครับอันนี้ก็คือเป็นอีกขั้นหนึ่งของการพัฒนาการนะครับตัวนี้ถือว่าเป็นไม้ที่น่าจะแปลกใหม่พอสมควรนะตัวนี้ตั้งชื่อว่านีโอนะครับตามความหมายว่าใหม่นิวนะครับอันนี้ก็เป็นประเภทกลุ่มนีออนนะครับที่แปลกใหม่อีกต้นหนึ่งเลยนะครับอันนี้ก็ยังสวยกับพี่น้องมันนะพี่น้องมันก็ยังเป็นลักษณะแบบไบคัลเลอร์อยู่นะครับอันนี้มีแค่2สีตัวนี้มัน3สีแล้วก็อันนี้จุดอ่อนอีกอันนึงของไม้พอเมล็ดที่เป็นสไตล์นีออนก็คือทรงเขาจะบิดเบี้ยวๆนะครับยังไม่ค่อยสมมาตรเท่าไหร่นะครับคิดว่าการกระจายของสีเนี่ยเขายังไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็อันนี้คือหน่อจากรุ่นแรกก็ลักษณะเป็นลักษณะคล้ายๆยิมโนด่างอยู่ครับยังต้องรอเวลาพัฒนาอีกทีหนึ่งแต่คิดว่าน่าจะเป็นหัวเชื้อที่ดีในการพัฒนานะครับก็จะมีหลายขั้นหลายระดับนะครับที่พัฒนาต่อๆกันนะครับหลักๆก็คือต้นสายจากคุณโก้ทั้งหมดเลยนะครับที่เป็นไม้แนวนี้แล้วก็คิดว่าต่อไปเนี่ยไม้แนวเนี้ยน่าจะพัฒนาต่อยอดได้เรื่อยๆนะครับ
ทำให้มันมีลายที่ชัดขึ้นคมขึ้น แล้วก็อยู่บนพื้นสีขาวใสสว่างเหมือนนีออนเนี่ยน่าจะทำให้ไม้เนี่ยมีความสดใสแล้วก็สว่างน่าเล่นมากขึ้นนะครับใครเห็นเนี่ยก็จะติดภาพไปเลยว่าอ๋อไม้คัลเลอร์ฟูลมากนะครับแล้วก็อันนี้เป็นรุ่นลูกหลานนะครับที่เราทำไว้นะครับเป็นชุดเยาวชนนะครับเห็นได้ว่ามันจะไม่ใช่ไม้เขียวทีเดียวนะมันจะมีลักษณะสีใสๆนะครับแล้วก็ยอดแดงๆเรื่อยๆบางต้นนะครับก็พวกเนี้ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าโตขึ้นจะเป็นยังไงนะครับก็เพาะไว้เยอะพอสมควรนะครับเดี๋ยวลองหยิบมาดูในถาดได้นะครับก็จะมีถาดที่เราพัฒนาไว้นะครับเอาเข้ากับไม้ต่างๆที่เรามีอยู่นะครับคิดว่าในปีถัดไปเนี่ยน่าจะมีไม้นีออนสีและแพทเทิร์นแปลกๆเนี่ยเกิดจากสวนเราแน่นอนนะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะสร้างสีสันให้วงการได้ไม่มากก็น้อยนะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็เกิดจากการเบื้องต้นเนี่ยตอนที่มีของใหม่มาเนี่ยเราก็ตั้งสมมติฐานก่อนว่ามันคืออะไรแล้วก็ทดลองเรียนนะครับซึ่งในวันนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ตั้งสมมติฐานแล้วเราด่วนสรุปไปว่ามันคือไม้เซนซิทีฟสกินนะครับในวันนั้นเนี่ยเราคงไม่มีโอกาสได้เก็บไม้ที่น่าสนใจมากๆขนาดนี้นะครับซึ่งถือว่าก็ต้องขอบคุณตัวเองมากๆนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นเทคนิคในการเพื่อนๆที่มือใหม่เนี่ยเวลาเจออะไรใหม่เนี่ยก็อย่าเพิ่งด่วนสรุปนะครับลองหาข้อมูลก่อนแล้วก็ทดลองซื้อมาเลี้ยงนะครับแล้วก็ศึกษาด้วยตัวเองนะครับว่าเป็นยังไงของเราเนี่ยใช้เวลาเกือบ2 ปีนะครับในการเก็บสะสมพ่อแม่พันธุ์ก่อนนะครับแล้วก็เลือกตัวเด่นๆมาทำนะครับแล้วก็สรุปผลนะครับว่าทั้งหน่อแล้วก็แม่เนี่ยให้ลูกหน้าตาเป็นยังไงซึ่งในวันนี้เนี่ยก็สังเกตได้ว่ามันให้ความนิ่งพอสมควรเลยนะครับก็ถือว่าสำเร็จนะครับในการสะสมนะครับแล้วก็พัฒนามาตัวนี้ซึ่งสำหรับผมเนี่ยก็ยังถือว่าอยู่ในช่วงเริ่มต้นนะต้องขอบคุณคุณโก้กิจนันท์นะครับที่พัฒนาไม้ตัวนี้มานะครับแล้วก็ปล่อยสู่ตลาดทำให้เรามีอะไรใหม่เล่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยในแง่ของการเล่นยิมโนเนี่ยก็เป็นไม้ที่ไม่มีวันจบนิ่งนะก็คือมันจะมีใหม่ๆเกิดขึ้นมาตลอดเท่าที่สังเกตก็คือพอตัวหนึ่งลงอีกตัวหนึ่งก็จะขึ้นนะครับตั้งแต่มี Amazing เดียว LB Hybrid ด่างขึ้นมานะครับก็ Popular แล้วก็มียิมโนพวกสายยับทีเล็กก็ดังขึ้นมาอีกรอบนึงมีลูกเดดีมนะครับขึ้นมาก็มีเดดีมด่างก็ดังมาอีกหรือว่าไร้หนามด่างนะครับรอบนี้ก็เป็นนีออนนะครับก็เป็นไซเคิลไปนะแล้วคนที่สามารถใช้ประโยชน์ตรงนี้ได้คือคนที่เห็นก่อนแล้วคนที่สามารถเอาวัตถุดิบทั้งหลายเนี่ยทั้งหลายต่างๆเนี่ยมาปนกันแล้วก็ทำให้เกิดสิ่งใหม่นะครับอันนี้นะครับซึ่งแน่นอนว่าใช้เวลานานกว่าคนจะยอมรับแต่ว่าผลที่ได้ของมันเนี่ยก็ถือว่าหอมหวานนะครับคนที่มีคนแรกๆเนี่ยก็จะได้เปรียบนะครับในเรื่องของการทำไม้นะครับอันนี้ก็สุดท้ายก็แล้วแต่คนนะครับว่าจะชอบไม้แบบไหนนะครับแต่คิดว่าไม้ใหม่พวกเนี้ยน่าจะจุดประกายไอเดียต่างๆในการทำไม้ของคนเล่นไม้ยิมโนเนี่ยไม่มากก็น้อยนะครับก็ตอนนี้ล่าสุดก็มีกลุ่มยิมโนสเปเชียลคัลเลอร์ขึ้นมาแล้วนะครับก็ไปรอติดตามมาได้นะครับก็น่าจะมีไม้แนวแปลกๆใหม่ๆซึ่งนีออนเนี่ยก็เป็นหนึ่งในกลุ่มประเภทนั้นเหมือนกันก็น่าจะได้พบเห็นกันมากขึ้นนะครับแล้วตามงานเนี่ยก็จะมีไม้สีแปลกเนี่ยมากขึ้นก็ต้องมาเลือกดูกันเองว่านีออนแบบไหนที่สวยนะครับซึ่งเราก็ยังคงไม่ไปกำหนดใครนะครับแต่ว่าที่สีที่ชอบของผมเนี่ยก็คือไบคัลเลอร์นะครับไบคัลเลอร์นะครับอันนี้คือที่มันเด่นๆนะครับผมครับวันนี้ก็พบกันพอสมควรแล้วก็เดี๋ยวรอติดตามนะครับว่าในปีหน้าเนี่ยเราจะมีไม้แปลกใหม่แบบไหนนำเสนออีกนะครับสวัสดีครับแคคตาชีพ